โอเคบายที่ไหนที่ไหนอ่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนคะตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านนะคะอันนี้อยู่ไหนฮะข้างหลังคืออะไรฮะ